สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บค่ะมาเลยจ้ามือนี่15มากินบักม่วงแซ่อิ่มจ้าถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ามาจากมาแซ่อิ่มยั่วๆจ้ะเทเลยพร้อมพริกเกลือนี่สั่งมานะทุกคนมะม่วงแช่อิ่มนึกอยากทานนะคะอีกเกลือลาวนะคะแบบมังคุดมันจะอิ่ม3 รสทุกคนจึงมากกินพริกเกลือเราครับอันนี้สั่งมาครับทุกคนถุงนี้จะประมาณ1 กิโลหรือครึ่งโลนี่แหละหรือก็ไม่แน่ใจเด็ดมากใครที่อยากทานของเปรี้ยวแนะนำอร่อยมากมันไม่หวานมากนะทุกคนออก3 รสค่ะเกิดสูตรเด็ดเกิดกับแซ่บมะม่วงกับแซ่บกินแบบไม่จิ้มก็ได้นะคะเก็บแช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวทานก็ออกมาทำมันจะมีความกรอบก่อน